ไหนเล่ามาดิพอดแคสต์มันๆภาษาเพื่อนคุยกับเพื่อนสวัสดีครับอาร์มครับสวัสดีครับเบียร์ครับผมสวัสดีครับคิมครับสวัสดีครับเคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ไหนเล่ามาดิ EP 11มาถึง EP 11กันแล้วเนาะเป็นไงกันบ้างครับคิมกับเคนวันนี้สบายดีไหมเรื่อยๆสบายเหมือนเพื่อนคุยกันเองได้ข่าวว่าไปหาหมอมาใช่ไหมอ๋อครับผม เป็นอยู่ดีก็โดนโควิดอีกรอบนึงเฉยเลยโอเคอ่ะวันนี้หัวข้อของเราก็คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหนี้เสียของประเทศไทยระเบิดหัวข้อนี้ค่อนข้างจะซีเรียสกันเลยก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนว่าหนี้เสียคืออะไรหนี้เสียเนี่ยก็คือหนี้สินที่ลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดระยะเวลาที่ตกลงไว้กับเจ้าหนี้เช่นเราไม่สามารถจ่ายค่าบ้านได้ตามกำหนดอันนี้ถือเป็นหนี้เสียไหมก็หนี้เสียยังต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าผิดนัดชำระภายในกี่งวดอันนี้แล้วแต่ตกลงอะไรเงี้ยก็คือแบบมาผิดนัดชำระแบบเกินกำหนดการตกลงแล้วนะก็คือหนี้เสียถูกปะใช่ใช่แล้วหนี้เสียระเบิดเนี่ยคืออะไรน่ากลัวแค่ไหนเรามาจินตนาการกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงมันน่ากลัวกูว่ามันค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวแหละเอางี้แล้วประเทศไทยเนี่ยเคยเกิดขึ้นบ้างไหมที่คล้ายที่สุดก็น่าจะเป็นตอนต้มยำกุ้งที่พวกเรารู้จักแต่ว่าอันนั้นก็คือถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติที่หนี้เสียนั้นน่ะไม่ได้กระทบแบบไม่ได้กระทบทุกคนเว้ยต้องพูดกันอย่างนี้แต่ก็กระทบกับเศรษฐกิจโดยรวมแน่นอนอยู่แล้วถูกปะใช่คือสมัยนั้นมันส่วนใหญ่คนที่กระทบคือคนที่เป็นเจ้าของกิจการที่เป็นทำพวกเกี่ยวกับพวกอิมพอร์ตอะไรเงี้ยจะกระทบหนักเพราะมันเป็นดอลลาร์ใช่ไหมล่ะคือว่ามันมาจากมันเป็นดอลลาร์ใช่เกิดจากอเมริกามาก็ให้เคนก่อนแล้วกันวิเคราะห์หน่อยว่าถ้าหนี้เสียของไทยเนี่ยเกิดระเบิดขึ้นมันจะเกิดอะไรผลกระทบต่อคนทั่วไปยังไงเลยก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าหนี้ไม่ได้เป็นสิ่งไม่ดีนะหนี้สินที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันเป็นหนี้ที่ก่อแล้วทำให้เกิดรายได้ในอนาคตอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีนึกออกไหมมันเหมือนกันเราใช้มีดถ้าเราใช้มีดเป็นน่ะแล้วเราทำอาหารเป็นด้วยมีดใช้มีดเนี่ยมันก็ดีนึกออกปะเข้าใจแต่ถ้าเราใช้มีดไม่เป็นมันก็จะบาดเจ็บได้อะไรเงี้ยคราวนี้เนี่ยปัญหาคือหนี้ไทยตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นข่าวเขาออกกันเปล่าว่าเฮ้ยหนี้ครัวเรือนแบบตอนนี้แบบสูงกว่า 90% ต่อ GDP แล้วอะไรอย่างเงี้ยในฐานของเครดิตบูโรที่แม่งมีแบบประมาณนี่ในเมืองไทยนะประมาณ13ล้านบาทนะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ1 ล้านบาทเนี่ยจะเป็นหนี้เสียละก็คือยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ1 ใน 13ก็เนี่ยคือเป็นหนี้เสียละแต่ในอีก12 ล้านที่เหลือเนี่ยคือก็ต้องดูว่ามันจะเกิดโดมิโนเอฟเฟกต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็แบบที่เขาคอนเซิร์นกันก็คือที่กล่าวไปตอนต้นคือมันไม่ได้เป็นหนี้ที่แบบก่อให้เกิดรายได้ในอนาคตยกตัวอย่างเช่นนะหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ในอนาคตเช่นอาร์มหรือคิมเนี้ยสมมติคิมทำโรงงานเว้ยแล้วแบบต้องซื้อเครื่องจักรใช่ป่ะต้องไปซื้อเครื่องจักรจากเมืองนอกจากยุโรปอะไรก็ว่าไปสั่งผลิตมาแล้วมาติดตั้งแล้วต้องจ่ายเงินเป็นงวดไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้อนาคตมันแลกกลับมาแล้วมันคุ้มอย่างเงี้ยโอเคแต่ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นปัญหาตอนนี้คือเป็นหนี้พวกบัตรเครดิตเว้ยหรือหนี้แบบสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรพวกเนี้ยที่แบบมันค่อยๆสะสมขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโควิดเก็ตไหมเหมือนกับว่าช่วงนั้นอาจจะแบบบางคน
เขาไม่ได้เป็นแบบสายป่านยาวนึกออกไหมไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไรเงี้ยเขาก็ช่วงโควิดรายได้เขาไม่ได้เขาก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินบางคนถึงขนาดอาจจะไม่มีบัตรเครดิตด้วยซ้ำอาจจะต้องไปกู้หนี้นอกระบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ได้มานับอยู่ในนี้ด้วยนะกูว่ามีเยอะมากนะจริงแล้วก็มีไหนจะแบบเรื่องพวกหนี้ที่เป็นจากสินเชื่อรถยนต์เนี่ยนึกออกปะเช่นสมมติมึงซื้อรถยนต์ใหม่มือหนึ่งใหม่ก่อนโควิดมึงผ่อนได้เลยไม่มีปัญหาแต่ว่าพอถึงช่วงโควิดไม่มีรายได้เว้ยทำไงอ่ะเรามีรถนี่หว่าเอาไปตึงดิใช่ป่ะเอารถไปตึงอะไรเงี้ยพวกอย่างนั้นนะพวกไฟแนนซ์อย่างนั้นนะไอ้พวกสินเชื่อรถยนต์ทั้งหลายเนี่ยที่แบบรับจำนำรถอะไรเงี้ยก็จะเริ่มมีความเสี่ยงละเพราะว่าเหมือนตอนนี้เหมือนทุกคนก็แบบเอามาจำนำใช่ป่ะไอ้ช่วงที่โควิดเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเขาก็มาจำนำรับซื้อมึงถูกใช่ไหมแล้วก็สมมติมึงผ่อนไม่ไหวเขาไปขายตลาดมันก็จบใช่ป่ะแต่ปัญหามันคือตอนเนี้ยรถไฟฟ้าแม่งเข้ามาด้วยไงราคาก็ถูกป่ะพอรถไฟฟ้าเข้ามารถน้ำมันแม่งราคาตกกลายเป็นว่าไอ้ที่เคยเปิดสินเชื่อให้กับรถที่มันเป็นน้ำมันแบบเฮ้ยแล้วสมมุติยกตัวอย่างเช่นนะกูแบบขับรถโตโยต้าคันหนึ่งเป็นรถน้ำมันอย่างเงี้ยขับมา10 ปีแล้วปรากฏว่าอยากใช้เงินว่ะขับเข้าไปที่สินเชื่อรถยนต์เนี่ยตีมูลค่ามาให้กู100,000 บาทสมมติตอนนั้นกูอาจจะไปขายเต็นท์อาจจะได้150,000แต่กูไม่อยากขายไงกูก็เอาเล่มไปฝากเขาให้เงินกูมา100,000กูก็ผ่อนไหมปรากฏว่าพอรถไฟฟ้ามาใช่ป่ะราคาเต็นท์มือสองจากแต่ก่อนซื้อ150,000ตอนนี้แม่งอาจจะเหลือซื้อ50,000อย่างเงี้ยกูก็แบบแล้วงี้กูให้แม่งยึดรถไปเลยดีป่ะ อย่างเงี้ยเก็ตป่ะเพราะกูได้เงิน100,000มาแล้วไงอะไรเงี้ยใช่อันนี้แบบส่วนต่างมันเยอะมากเลยนะเราได้มันเริ่มมีส่วนต่างใช่เราเหมือนกับเราสมมติเราไปตึงตอนที่แบบรถมันราคาสูงกว่านี้แล้วตอนนี้คือแบบรถมันเหลือราคาแค่นี้เราจะเอามาทำไมเราก็ปล่อยไปเราได้แต่ก็คือโอเคมันก็มีกระบวนการฟ้องร้องกันอย่างนั้นแหละซึ่งมันก็จะมีผลกับการกู้ยืมในอนาคตซึ่งอันนี้กูไม่ได้สนับสนุนนะแต่ว่าอันนี้แค่บอกว่ามันอาจจะมีกรณีนี้เกิดขึ้นเก็ตไหมทำให้แบบสินเชื่อรถยนต์เนี่ยมันก็ทำให้แบบเป็นหนี้เสียเริ่มเยอะขึ้นช่วงนี้เขาก็เลยปล่อยสินเชื่อรถยนต์ยากขึ้นปะเกี่ยวไหมเกี่ยวก็ถือว่าเกี่ยวคือถ้าเขาก็จะดูเลยว่ามึงได้รายได้มาจากไหนถ้าไม่ใช่ข้าราชการหรือเป็นพนักงานบริษัทที่แบบมั่นคงการที่จะแบบขอสินเชื่อรถตอนนี้ค่อนข้างยากเลยไม่ใช่แค่รถเรื่องบ้านอีกอะไรเงี้ยยากมากจริงโอเคกลับมาต่อสมมุติว่ามันแบบมีอย่างเงี้ยมากขึ้นเช่นแบบกรณีรถยนต์ในสินเชื่อเงี้ยมันเข้ามาเยอะขึ้นใช่ป่ะแล้วเป็นกลายเป็นหนี้เสียพอกไปพวกมึงคิดว่ามันจะกระทบอะไรกับมึงบ้างคิดถึงคิดออกปะก็จะเกิดเศรษฐกิจผันผวนในประเทศเลยถูกไหมก็ถูกผันผวนได้ไงเช่นแบบสมมติว่ามันจะกระทบอะไรกับนึกออกปะสมมติมึงใช้ชีวิตอยู่ปกติไม่ได้ก่อร่างสร้างหนี้ไม่ได้มีปัญหาใครมึงคิดว่ามันจะมีปัญหาปะกับมึงจะเกิดภาคธุรกิจก็จะแบบการชำระหนี้ก็เป็นไปได้ยากขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เพิ่มสูงขึ้นสมมติว่ากูเปิดธุรกิจกูมีธุรกิจแล้วก็จะมีลูกค้าน้อยลงเพราะลูกค้าไม่มีกำลังที่จะมาใช้บริการถูกไหมก็เป็นไปได้สมมุติว่าจากแต่ก่อนอาจจะแบบกิน MK ทุกวันเสาร์อาจจะกลายเป็นเหลือเดือนละ1 ครั้งเพราะว่าไม่มั่นใจว่าอนาคตเราจะอยากมีเงินอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็ต้องเซฟไว้ก่อนอะไรเงี้ยประชาชนก็จะเริ่มจับจ่ายใช้สอยน้อยลงซึ่งมันก็จะมีปัญหากับพวกมึงที่แบบค้าขายนึกออกไหมต่อให้มึงค้าขายด้วยที่ไม่ใช่สินเชื่อนะแบบซื้อขายเงินสดมันก็จะแบบคนก็จะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงอะไรเงี้ยมันตึงมือไงใช่ไหมอารมณ์ฟีลแบบมันตึงมือใช่มันตึงมือแล้วกันโอเคคราวเนี้ยสมมุติว่าคำถามของเรามันคือ
แล้วถ้าหนี้เสียมันแบบอยู่ดีมันเยอะขึ้นไปอีกจนแบบมันมีสิทธิ์ที่สมมติช่วงหนึ่งแบงค์ล้มอย่างเงี้ยแบบหนี้เสียแม่งระเบิดตู้มแบงค์แม่งพังเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเกิดขึ้นได้ยากมากนะเกิดขึ้นได้ยากมากเพราะว่าจริงๆแล้วแบงก์ชาติเขามีบทเรียนตอนต้มยำกุ้งค่อนข้างดีเขาก็แบบมีตั้งกองทุนเผื่อแบงก์ล้มอะไรเงี้ยก็คือยกตัวอย่างเช่นเวลามึงไปฝากเงินกับแบงก์สมมุติว่าได้ดอก 2% อย่างเงี้ยแบงก์เขาอาจจะไปฝากกับที่ไหนก็ตามเช่นแบงก์อื่นอะไรเงี้ยสมมติรับมึง 2% จ่ายมึง 2% ใช่ไหมเขาอาจจะเอาเงินมึงไปฝากที่อื่นได้ 3% 3%เก็ตไหมเขาได้กำไรตรงเนี้ยโอเคแล้ว หน้าที่ของแบงก์เขาก็ต้องจ่ายเข้ากองทุนเนี้ย 0.47% เว้ยเป็นแบบกฎบังคับเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันมีมานานละเพื่อเกิดกรณีที่มันเกิดปัญหาในอนาคตก็เกิดหนี้เสียมันระเบิดจริงๆก็คือจะใช้เงินตัวนี้มาช่วยถูกไหมมันก็จะมีแบบอารมณ์เหมือนว่ามีบัฟเฟอร์ตรงนี้ช่วยมึงอยู่แต่สมมุติถ้าเกิดว่าแม่งเจ๊งอีกนึกออกป่ะถ้าบัฟเฟอร์ตัวนี้ไม่พอก็จะสมมติว่าแบบกองทุนก็ยังช่วยมึงไม่ได้อะไรเงี้ยก็ยกตัวอย่างเช่นเลยนะประเทศลาวเงี้ยเงินเฟ้อคือสมมุติว่าถ้าหนี้ของเอกชนแล้วมันเสียปรากฏว่ามันไม่ไหวรัฐบาลก็จะต้องโยกจากหนี้ของเอกชนมาเป็นหนี้สาธารณะเว้ยซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาของรัฐบาลแล้วว่าจะแก้หนี้สาธารณะงี้ไงเอาเนี้ยยกตัวอย่างเช่นประเทศลาวเนี้ยหนี้สาธารณะแม่งเยอะมากเว้ยเพราะว่าแบบเขาพยายามแบบอยากจะเติบโตขึ้นด้วยการก่อสร้างอินฟราสตรัคเจอร์พวกรถไฟความเร็วสูงจากจีนเก็ทป่ะหรือสร้างเขื่อนอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าก็ต้องไปกู้ยืมจากจีนเว้ยแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้คือยังหารายได้แบบเข้าประเทศได้ไม่พอกับดีที่ก่อคราวเนี้ยก็เลยมีปัญหาตรงที่ว่าค่าเงินกีบแม่งก็จะอ่อนค่าไปเรื่อยๆเว้ยอารมณ์เหมือนตอนต้มยำกุ้งสมัยนั้นก็น่ากลัวนะคือมึงหาเงินมาแล้วแบบมันเท่าไหร่ก็คือไม่พอแม่งทำไมมันคล้ายสถานการณ์ในบ้านเราเลยวะคือซึ่งก็คือตอนนี้ทุกคนก็เลยตั้ง question กันอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบลาวหรือเปล่ามันจะเกิดแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วก็ของเราก็มีไปพึ่งจีนไปกู้ด้วยอะไรด้วยมาให้เขามาลงทุนด้วยทีนี้เนี่ยรายรับเนี่ยมันจะมาพอกับรายจ่ายไหมให้คิมจินตนาการคิมลองจินตนาการที่ว่าถ้ามันระเบิดจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่ๆเนี่ยถ้าเป็นคิมมองใช่ไหมเราก็ต้องมองดูก่อนว่าจริงๆแล้วถ้าคนเราจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ๆแม่งคือหนี้อะไรวะบ้านรถบ้านกับรถเนาะถ้าบ้านเนี่ยถ้าก้อนใหญ่สุดก็คงในคนหนึ่งก็คงเป็นบ้านเนาะใช่ลองลงมาก็คงเป็นรถแล้วก็สุดท้ายก็เป็นบัตรเครดิตเนาะอย่างที่เคนพูดบัตรเครดิตมันเป็นปัญหาของคนในบ้านเราเยอะมากๆเลยนะเป็นตั้งแต่อันนี้เป็นแบบขั้นต้นก่อนนะก็คือบัตรเครดิตเนี่ยปัญหาคือคนใช้แล้วก็จ่ายขั้นต่ำอันนี้มันเป็นปัญหาหลักเลยแม่งแล้วสุดท้ายจ่ายขั้นต่ำเสียดอกเบี้ยมันพอกไปเรื่อยๆมันพอกไปเรื่อยๆใช่อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรวิธีการ management เงินเนาะmoney management จริงๆแล้วคนไทยน่าจะขาดความเข้าใจในเรื่องนี้มากๆเลยมันทำให้บัตรเครดิตหนี้ตรงนี้มันแบบเริ่มเสียแล้วก็ถามว่าคนใกล้ตัวแบบมีแบบว่าชิ่งไหมมันก็คงไม่ชิ่งแต่ว่ามันต้องเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะปิดบัตรที่แบบว่าเจรจาว่าขอจ่ายเงินเหลือแค่นี้พอนะอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่อนไปไก่เกลี่ยไก่เกลี่ยใช่มันก็เป็นฟีลอารมณ์นั้นนะสมมติว่าถ้าคนรับผิดชอบกับอีกส่วนหนึ่งก็คือปล่อยทิ้งเครดิตเน่าไปใช่ไหมอันนี้มันก็ส่วนหนึ่งแล้วแต่ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของรถเราก็เข้าใจกันดีแล้วเนาะรถแม่งก็เป็นมูลค่าอีกระดับหนึ่งซึ่งณปัจจุบันเนี้ยอย่างที่ถ้าเราจำได้เบียร์เคยพูดว่าลานประมูลรถตอนนี้มันแบบเยอะขึ้นมากๆแล้วคนแบบทิ้งรถเยอะขึ้นมากๆแล้วเงินที่เขาซื้อรถกู้ก็คือกู้จากแบงก์ถูกป่ะแบงก์โดน2ต่อนะต่อแรกคือจาก
บัตรเครดิตต่อที่สองคือจากคนกู้ซื้อรถแล้วทิ้งรถเนาะถึงขายยังไงเขาก็ขายแล้วยังไงก็ไม่ได้ราคาเท่าเดิมหรอกเนาะถึงได้ดอกเบี้ยไปแล้วเพราะว่าพวกเนี้ยเอาจริงๆนะปีถึง2 ปีเขาก็ยังผ่อนไม่หมดอ่ะเพราะพวกนี้ยันแบบ6-7 ปีเนาะผ่อนรถพอผ่อนได้ปี2 ปีไม่หมดเขาก็ทิ้งแล้วใช่ไหม2 ก้อนแล้วนะ2 ดอกแล้วที่แบงก์จะโดนเนาะขอถามก่อนว่ามันเกี่ยวกับการที่รถบางยี่ห้อมันลดราคาไหมไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกถ้าคนมีเงินน่ะยังไงมันก็จ่ายอยู่ดีแหละถูกป่ะโอเคมันไม่เกี่ยวว่าแบบอยู่ดีลดราคาแล้วแบบจะไม่จ่ายไม่ใช่หรอกยังไงเรื่องภาระหนี้ก็คือภาระหนี้ถูกป่ะเหมือนที่คนเคยบอกว่าผมเป็นหนี้คุณแต่คุณมาอ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่าคุณเป็นหนี้ผมไงก็ยังเป็นหนี้อยู่ก็ต้องจ่ายผมอยู่ดีใช่ต้องจ่ายหนี้หมดก่อนโอเคต่อก้อนที่2เนี่ยก็เป็นส่วนที่หนักแล้วเพราะว่าก็เชื่อว่ามันจะมีตกอยู่ประมาณสักล้านเนาะเป็นหลักล้านอยู่แล้วเนาะหลักล้านส่วนสุดท้ายคือก้อนสุดท้ายนี่คือก้อนยักษ์เลยหนี้บ้านทุกหนี้บ้านที่อยู่อาศัยใช่ที่อยู่อาศัยนี่ของบุคคลธรรมดาเนาะก็เป็นหนี้ก้อนใหญ่เลยถ้าสมมติว่าผ่อนไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยเป็นปัญหาเกิดแล้วเพราะว่าอสังหาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นฐานมูลค่าที่มันค่อนข้างใหญ่ในบ้านเราถูกป่ะเคนเพราะอสังหาที่ผ่านมาอสังหาที่ผ่านมามันบูมมากกับการที่แบบว่าถ้าเราสังเกตเห็นนะในโซเชียลในอะไรเงี้ยคนมาทำอสังหาเยอะนะเด็กรุ่นใหม่มาทำอสังหากันเยอะขึ้นมากๆนะแบบที่มีคอนเซปต์ว่าไปขอกู้ก่อนแล้วค่อยเอาขอกู้ก่อนซื้อห้อง10 ห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาปล่อยเช่าแล้วได้รายได้อะไรเงี้ยต่อเดือนแต่ว่าอย่างตอนเนี้ยถ้ามันไม่มีคนเช่ามันทำยากแล้วมันเริ่มยากไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วมันกลายว่าพอคนพวกเนี้ยซื้อคอนโดสมมุตินะสัก5 ห้องก็ได้ห้องละ2 ล้านนะซื้อ5 ห้อง10 ล้านแล้วสมมุติว่าถ้ากลุ่มเนี้ยแล้วมันมีเยอะๆโหคราวนี้การแบงก์ก็ถูกกู้แบบหนักแล้วถูกป่ะ3 ดอกเนี้ยของบุคคลธรรมดาเนี้ยหนักแล้วนะหนักแล้วใช่ป่ะถ้าสมมติว่ามันเกิดแตกอ่ะสุดท้ายก้อนสุดท้ายคือก้อนในเชิงแบบบริษัทแล้วถูกป่ะเขาเรียกว่าเชิงองค์กรเนาะพวกนี้ยิ่งหนักใหญ่เลยอ่ะถูกป่ะอย่างกลุ่มอสังหาอย่างเงี้ยเวลาทำแน่นอนเขาก็ต้องมีส่วนของการกู้แบงก์ถูกป่ะเคนในการที่จะมาลงทุนแบบสร้างแบบตึกสร้างอะไรคอนโดเงี้ยมันเป็นทอดๆกันอ่ะถ้าสมมุติว่าคนข้างล่างไม่สามารถจ่ายเงินได้คนข้างบนกู้ก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายแบงก์อีกคราวนี้มันล้มทั้งระบบใช่ปะมันกลายว่าบริษัทตั้งต้นที่เขาแบบสมมุตินะบริษัทที่เขาเป็นผู้ผลิตอสังหามาหลังนึงมาตึกนึงใหญ่ๆเงี้ยล้มแล้วพนักงานในตึกนั้นล้มตามแล้วสมมุติว่าถ้าพนักงานคนนั้นเป็นคนนึงในที่ทำแบบที่คิมบอกอ่ะซื้อของแล้วก็ซื้อห้อง5 ห้องแล้วก็มาปล่อยเช่าแต่ปล่อยเช่าไม่ได้อันนั้นก็เจ๊งไปอีกระดับนึงแล้วครอบครัวเขาก็เจ๊งทุกอย่างมันก็เจ๊งกลายเป็นแบบว่าเจ๊งไม่ใช่เลยนะคือมันมีซ้ำเติมอีกเว้ยช่วงเนี้ยซ้ำเติมอีกก็คือเรื่องของหุ้นกู้ก็คืออย่างที่คิมบอกอ่ะก็คือมันสมมุติว่าใครทำโครงการที่มันทำ property ใช่ป่ะแล้วก็แบบกู้สถาบันเริ่มไม่ปล่อยสินเชื่อแล้ววะไม่ปล่อยแล้วทำไงดีวะออกหุ้นกู้เลยสินเชื่อไม่รอบแบบไม่รอบคอบแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันต้องดูแบบรอบคอบแล้วว่าเขาใช่ก็คือเหมือนแบงค์เขาก็เริ่มแบบที่จะควบคุมเรื่องการปล่อยสินเชื่อมาตั้งแต่ช่วงโควิดละอะไรเงี้ยก็เลยทำไงก็ออกหุ้นกู้ไหมยกตัวอย่างออกหุ้นกู้ง่ายๆสมมุติว่าโครงการหนึ่งจะสร้างคอนโดมีหลายโปรเจกต์เลยขาดเงินว่ะขอหุ้นกู้แล้วก็สัญญาว่าจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 5% มั่ง 7% มั่งอะไรเงี้ยแล้วแต่เครดิตเรตติ้งอะไรเงี้ยถูกปะคราวเนี้ยในวงการของนักลงทุนเนี่ยพวกแบบมีเงินเนี่ยเขาก็อยากจะหายิวสูงอยู่แล้วถูกไหมปรากฏว่าถ้าใครที่แบบไปทะลึ่งซื้อหุ้นproperty ไม่เท่าไหร่นะถ้าเกิดเครดิตเรตติ้งแม่ง A แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งที่แบบเป็นข่าวก่อนหน้า
อยู่ดีวันหนึ่งแล้วแบบอยู่ดีกลายเป็น หมายถึ หุ้น งอโศ ข กห ยั รื น อเปล่า ไม่ได้ระบุ เราก็อย่าไปเจาะ ไม่ได้ระบุ เฮ้ยแต่เขาเกรดดีอยู่เขายังชำระหมดอยู่ ก็ยกตัวอย่างเช่นอะไรอย่างงี้ว่ามันมีแบบช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องหุ้นกู้แล้วแบบผิดนับชำระกลายเป็นศูนย์ว่า กู้ประชาชนมาทั้งหมด5,000 ล้าน10,000 ล้านแล้วอยู่ดีวันหนึ่งบริษัทบอกกูปิดตัวอ้าวเงินเนี่ยประชาชนนี่ออมมาทั้งชีวิตคือหายไปอีกเก็ตไหมแม่งซ้ำเติมทั้งชั้นบนและชั้นล่างตอนเนี้ย ใช่ เออ มันมีเคสแบบว่าอ้างว่าล้มละลายด้วยนี่ใช่ไหม เออ แต่ว่าใช้ชีวิตแบบอย่างหรูเลยถูกว่า กูไปอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตอย่างหรูอยู่สบายไม่เกิดอะไรขึ้น แต่บอกว่าล้มละลาย อันนี้เราไม่ได้สื่อถึงใครเราแค่พูดลอยๆถูกไหม แค่กำลังจะบอกว่ากฎหมายไทยเรื่องตรงเนี้ยมันยังอ่อนอยู่เว้ยในการเอาผิดของคนที่แบบ ที่เขาโกงโดยระดับยักษ์เขาไม่ได้โกงเขาเรียกว่าเขาก็อาจจะลงทุนไปแล้ว อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในดังที่คาดหวังไว้ เขาเล่นละ โกงบางบริษัทแม่งคือโกงชัดๆแม่งคือแม่งคือโกงแล้วนั่นน่ะเขาส่งฟ้องกันแล้วว่าโกงใช่เขาโกงจากระบบนั่นแหละแต่ก็ทั้งหมดก็อย่างที่คิมบอกไปพอถ้าสมมุติว่าสุดท้ายทุกคนไม่จ่ายเงินไม่จ่ายเงินทั้งหมดเลยนะบุคคลธรรมดาองค์กรไม่จ่ายใครล้มวะแบงค์ล้มไงแบงค์ล้มแล้วแบงค์เงินพอแบงค์สมมุตินะแบงค์ล้มอย่างที่เคนบอกเขาอาจจะมีกองทุนสำรองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบงค์ล้ม1แบงค์มันอาจจะมันคิดว่ายังไงมันก็มันเป็นโดมิโนอยู่แล้วมันไม่มีทางที่มันจะแบบล้มแบงค์เดียวถูกป่ะถ้ามันเกิดวิกฤตอย่างเงี้ยคือมันมีโอกาสที่ดีกว่าถ้าแบงค์ล้มเนี่ยก็จบเลยเศรษฐกิจก็ล้มหมดเอาง่ายๆคือมันพัวพันกันเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นนะสมมุติเรา3 คนง่ายๆเลยเรามีรายได้กันอยู่แล้วถูกไหมแล้วเสร็จแล้ววันหนึ่งกูบอกว่าเอ้ยคิมกูช็อตว่ะช่วงเนี้ยขอยืม5,000ดิสมมตินะมึงก็ให้กูยืม5,000มากูคิมก็คือสถานะเป็นเจ้าหนี้ถูกป่ะแล้วอยู่ดีกูจะแบบชิ่งหนีหายไปเลยอยู่ดีเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ก็กูหายไปแล้ว5,000ก้อนนั้นคิมไม่ได้คืนถูกป่ะปรากฏว่าไอ้คิมอาจจะบอกว่าเอ้ยก่อนหน้านี้มึงอาจจะไปยืมไอ้อาร์มาแล้ว10,000เก็ตไหมก็คือมันเป็นพ่วงต่อกันเป็นทอดอะไรเงี้ยก็เท่ากับว่าถ้าคิมไม่มีจ่ายอาร์มเพราะว่ากูแบบกู้มึงไปอย่างเงี้ยมันก็คือล้มทั้งหมดไงเก็ตไหมคือล้มหมดเลย ทุกคนก็เนี่ยแบงค์ใช่ภายในแบงค์ระหว่างแบงค์ด้วยกันมันมีการซื้อขายหรือว่ากู้ยืมกันระหว่างวันอยู่แล้วเว้ยในตลาดก็นึกภาพง่ายๆดีกว่าเหมือนลูกโป่งที่ปล่อยลมออกไปแล้วมันไม่ได้คืนลมคืนมามันก็จะฟีบลงถูกไหมอันนี้ประมาณนั้นมาคิดภาพง่ายๆอย่างนั้นขยายความให้เพื่อนๆอีกหน่อยนึงแล้วเงินที่แบงค์ไปปล่อยกู้เคนมันมาจากไหนก็เงินฝากพวกมึงไงมันก็มาจากเงินฝากพวกเราไงถ้าเขาแบบว่าปล่อยกู้แล้วเขาไม่ได้ตังค์กลายว่าเงินฝากก็ของเราก็ค่อยๆหายไปถูกใช่แล้วจริงๆแบบซิมเปิลมากๆเลยจริงๆพวกมึงรู้หรือเปล่าว่าแบงก์สมมติเขารับผิดชอบสมมติมึงฝากสมมติคิมมึงรวยมากแล้วมึงฝากเงิน50 ล้านไว้ในบัญชีเขารับผิดชอบสมมติถ้าแบงก์เจ๊งเขาจ่ายมึงแค่1 ล้านนะจะมีเท่าไหร่รับผิดชอบแค่1 ล้านต่อบัญชีหรือต่อคนวะต่อแบงก์ต่อแบงก์ต่อคนเนาะก็คือถ้ามี10 ล้านมึงก็เอาไปแค่1 ล้านถ้ากูล้มอะไรประมาณนี้ถูกไหมถูกใช่โอเคเราก็ต้องกระจายถ้าสมมติว่าเราเป็นคนรวยเราควรที่จะกระจายความเสี่ยงเนาะหรือแบงค์นู้นแบงค์นี้ทองนั่นนี่นู่นว่าไปเนาะใช่ไหมแล้วงี้ถ้าผมว่ากรณีที่เก็บเงินสดไว้กับตัวไม่ดีกว่าล่ะที่จะไปฝากแบงค์ในช่วงวิกฤตแบบนั้นก็ถูกจริงๆอาร์มที่มึงพูดก็ถูกเพราะถ้าในวิกฤตสงครามบางทีการถือเงินสดเลยนะที่ไม่ได้อยู่ในแบงค์ที่มันเป็นแอปพลิเคชันแล้วมันโชว์ว่ามึงฝากเท่าไหร่อันนั้นก็ดีที่สุดแต่ใครจะเก็บ
ใช่ก็จริง ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ต้องเก็บตังค์ในแบงก์เพราะว่าแบงก์มันมีดอกเบี้ยให้เราดอกเบี้ยมันงอกเงย ขนาดทองทุกวันนี้ยังไม่มีใครเก็บทองจริงเลย เก็บแต่ใบคูปองใช่ป่ะ ใช่แคสเซตเทิลใช่ไหมไม่มีใครเก็บของจริงกันแล้วความเสี่ยงมันเยอะใช่ใช่ก็จะประมาณนั้นจะไปเปิดล็อกเกอร์ตามแบงก์เหรอก็เสียแพงเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ใช่ป่ะใช่สรุปเลยแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งสรุปดิยังไม่สรุปโอเคมีอะไรต่อเลยต่อเลยครับสรุปคือเจ๊งแน่นอนคนป่วยเลยแต่ว่าสุดท้ายก่อนที่มันจะสรุปเราต้องมาหาโซลูชันก่อนเว้ยว่าเฮ้ยแล้วเราควรทำยังไงวะถ้ามันจะระเบิดมันต้องมีต้องสรุปให้เพื่อนๆนิดนึงว่าเราควรจะทำยังไงถูกป่ะควรทำยังไงใช่จินตนาการยังไงใช่จินตนาการเรารู้อยู่แล้วแหละแม่งระเบิดแม่งเจ๊งแตกสลายขาดแน่นอนแล้วเราถ้าเป็นเคนจะทำยังไงถ้าเป็นคิมจะทำไงถ้าเป็นอาร์จะทำไงถ้าเป็นเคนก่อนเคนจะทำไงครับในสายการเงินอยู่แล้วคือจริงๆก็ถ้าเป็นพวกแบบคนรวยจริงๆนะเขาก็จะมีนักวางแผนให้อยู่แล้วว่าพี่ควรจะต้องเอาเงินไปอยู่ประเทศอื่นนะครับเผื่อไว้เก็ตไหมโอเคสมมุติว่าถ้ามึงแบบรวยเป็นแสนล้านอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือมันจะมีคนที่มาจัดการความเสี่ยงให้มึงก็จะแนะนำว่ามึงควรจะไปฝากเงินที่ประเทศสิงคโปร์นะสมมุติอะไรเงี้ยสิงคโปร์มึงแบบอาจจะบินไปง่ายเลยอะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้นกับประเทศมีสงครามในประเทศมึงหนีไปสิงคโปร์แล้วมึงก็มีสินทรัพย์อยู่ที่นั่นมึงอาจจะมีบ้านที่นั่นมีเงินอยู่ที่นั่นมีรถอยู่นั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางคนก็จะวางแผนอย่างนั้นหรือสมมุติถ้าลองลงมาหน่อยเช่นอย่างเราทำไงสมัยช่วงโควิดเงี้ยมันมีประเทศหนึ่งที่แบบเป็นกูจำไม่ได้ไม่รู้ว่าตุรกีหรืออะไรประมาณเนี้ยนะเขาก็แบบรู้ว่าประเทศเขากำลังมีปัญหาเว้ยค่าเงินเขากำลังมีปัญหาแม่งก็เลยไปซื้อพวกลักชัวรี่ของลักชัวรี่ที่แบบที่มันขายง่ายๆเช่นโรเล็กทองหรือแบบอะไรก็ตามที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายกับประเทศอื่นเงี้ยเก็ตปะบางคนก็จะทำอย่างนั้นหรือบางคนก็จะถือดอลลาร์เก็ตไหมอาจจะแบบแลกดอลลาร์เป็นเงินสดเก็บไว้ติดตัวเผื่อว่าไปต่างประเทศแล้วอย่างน้อยกูเอาดอลลาร์ไปแลกเป็นค่าเงินประเทศนั้นแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆก็ซื้อของที่มันมีvalue เนาะถูกป่ะในแบบทุกที่ถูกไหมเพื่อที่ซื้อของที่มันมี value กับทุกที่แล้วสามารถไปเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่ายซึ่งหลักการเนี้ยมันก็คือไปเข้าข่ายเรื่องการฟอกเงินด้วยต้องระวังด้วยต้องระวังด้วยใช่ก็เป็นวิธีหนึ่งเนาะที่สมมติว่าถ้าเกิดเหตุจริงๆเราในบ้านเรามันอาจจะไม่แข็งแรงเนาะในมูลค่าของตัวเราเองอย่างที่แบบเราเคยเป็นถูกป่ะแบงก์เราแม่งไม่มีมูลค่าอย่างเงี้ยการที่เก็บทองเก็บดอลลาร์มันก็เป็นอะไรที่เป็นกลางๆของทั่วโลกเนาะที่ทุกทั่วโลกใช้กันมันก็มูลค่ามันอาจจะไม่ได้ดรอปไปเหมือนกับของบ้านเราถูกไหมแล้วคิมมีวิธีปะของคิมเหรอมีวิธีดีเหรอเราก็กู้เงินมาได้เยอะดิกู้วิธีไหนก็ได้กู้มาให้ได้เยอะก่อนจะได้มีเงินสดอยู่ในตัวโอ้ยถ้ามันถึงตอนนั้นมันก็ไม่ให้มึงกู้แล้วนี่คือวิธีการเรากู้ตั้งแต่ตอนนี้ถือว่าเรารู้ทรงแล้วเราก็กู้ไปก่อนดีว่าจะได้มีเงินอยู่ในเงินสดไงในกระเป๋าก่อนจริงๆนะผมว่าไม่แต่ว่ามันถามว่ามันเป็นวิธีหนึ่งไหมมันก็เป็นวิธีหนึ่งนะถ้าพูดในแง่กว้างๆคือหนึ่งแหละทุกคนถ้าคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้เรื่องการประหยัดไม่ใช่ประหยัดดิเขาเรียกว่าอะไรใช้เงินให้มันแบบว่ากำลังทรัพย์มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจแบบไหนเนาะถ้าสมมติว่าเราใช้เงินพอดีเรา management เงินได้แบบจัดการได้ดีเนาะมีส่วนที่เขาเรียกว่าออมทรัพย์มีส่วนที่เก็บไว้ใช้มีส่วนที่เก็บไว้รักษาพยาบาลอะไรเงี้ยคิดว่าการทำแบบเนี้ยเป็นสิ่งเป็นสิ่งเบื้องต้นที่ทุกคนควรทำไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ที่แย่หรือว่า
ไม่เกิดสถานการณ์ที่แย่อะไรเงี้ยทุกช่วงอ่ะ อ่า ถ้าเรามีการ มันเป็น money เรื่องมันเป็นเรื่อง management ปกติ เงินที่ดีเนี่ย มันเรื่องปกติอยู่แล้วฮะ คุณไม่ว่าเหตุการณ์แบบไหนคุณจะรอด เท่าที่จำได้นะที่เคยแบบว่าเคยอ่านหนังสือมา คุณควรที่จะมีทรัพย์สินหรือเงินออมเนี่ยอย่างน้อยๆกี่ปีนะเคนที่เคนเคยพูด เอ้ยมีแค่ปีเดียวก็พอแล้วมั้ง ไม่ใช่ดิที่เคนเคยพูดที่เคยพูดว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าอะไรนะตกงานใช่ป่ะรอบไซเคิลของมันกี่ปีนะ2ใช่ป่ะ อืม สอง กูเคยพูดด้วยเหรอ ใช่ดินี่เห็นไหม ยังจำคำพูดตัวเองไม่ได้ เออ ใช่ไหม จำได้ด้วยเหรอวะ คือสภาพถดถอยจริงๆมันจะมีเศรษฐกิจอยู่ไซเคิลอยู่ประมาณ2 ปีใช่ป่ะเคน อืม โอ้ยแล้วแต่รอบเลยว่ะบางทีแม่งแบบเป็นลากยาวก็มีเขาเรียกว่า lost decade แบบญี่ปุ่นเงี้ยที่มันเคยเป็น10 ปีก็มีนี่หรอกไหม เออ แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นเขาก็ลำบากอยู่นะอันนี้นอกเรื่องนิด ไม่ นึง จริงเว้ย จริงวะ ไม่ ไม่จริงญี่ปุ่นตอนนี้คือหมายถึงว่าคือคนรวยก็รวยชิบหายไปเลยอะไรอย่างงี้ละกัน เรื่องแรกอ่ะคิดว่าทุกคนควรแบบ money management ให้ดีก่อน ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งแรกเลยต้องแบ่งสัดส่วนสมมุติว่ามี100อ่ะออมเท่าไหร่ ใช้ส่วนตัวเท่าไหร่ใช้ฟุ่มเฟือยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือมันควรที่จัดสรรให้มันแบบดีอะเวลาคุณเกิดวิกฤตอ่ะคุณก็จะสามารถที่จะมีแบบทุนในการที่จะเดินทางต่อไปได้ในการใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยณวันเนี้ยถ้าถามว่าเราควรที่จะพอ manage management ดีแล้วเราก็ควรที่จะรู้วิธีว่าเราจะทำยังไงให้เงินเรางอกเงยขึ้นมาถูกปะ ถูกต้อง เงินออมทรัพย์ส่วนหนึ่งอ่ะมันก็ควรที่จะถูกแบ่งออกมาที่จะมาทำในการใช้แบบว่าอะไรนะทำให้เงินงอกเงย ล เนาะ งทุน วิธีทำให้เงินงอกเงยเดี๋ยวนี้มันมีแบบหลากหลายแล้วเคนเนาะถูกปะจะเป็นเงินต่อเงิน อย่างเช่นเข้าไปใน forex TD ใช่ปะ อันนั้น นั่นแหละ เจ๊งเร็ว อะไรพวก เจ๊งเร็ว ไม่แต่ว่าจริงๆ เดี๋ยว อ่ะ ก่อนเดี๋ยว คิดว่า แก้ข่าวให้กูด้วยห้ามเข้านะครับ ห้ามเข้านะห้ามเข้านะ ห้ามนะครับผม ต้องมีเสียงครับ จริงๆอ่ะวิธีแบบใช้เงินไปเขาเรียกอะไรเพิ่มมูลค่าของเงินเรา เพิ่มปริมาณเขาเรียกเพิ่มมูลค่าใช่ปะมันมีหลายวิธีมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็แล้วแต่ละคนน่ะจะไปลงในทองก็ได้ลงไปในหุ้นก็มีความเสี่ยงสูงเนาะหลักๆก็ถ้าเซฟก็ทองเนาะมันไม่เคยตกไปกว่า ทองหรือพันธบัตรรัฐบาลอะไรเงี้ยบอนด์แต่หุ้นกู้ตอนนี้ไม่แนะนำนะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วกองทุนแล้วกองทุนแนะนำไหม กองทุนก็มีความเสี่ยงค่อนข้างผันผวนนะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเราลงทุนนี้ลอตเตอรี่ไงลุ้นไหมเดือนละเข้าร อบ ตีม อันนี้มันก็เสี่ยง80 บาทไม่มีอยู่จริงโอเคเอาใหม่ไม่เรื่องนั้น ก็เนี่ยคิมก็ประมาณนี้ดีกว่าเพราะว่าคิดว่าคนไทยขาดเรื่อง money management นะเยอะมากๆคิดว่าใน100 คนน่ะอาจจะมีทำจริงๆอ่ะอาจจะมีไม่ถึง10 คนด้วยซ้ำนะที่แบบจัดการนอกนั้นอาจจะใช้กันแบบเดือนชนเดือนด้วยอะไรเงี้ยแล้วมึงอ่ะถ้ามึงคิดว่าหนี้เสียมันระเบิดแล้วอ่ะประเทศไทยระเบิดมึงจะทำยังไงก่อนอื่นเราต้องฟังข่าวเยอะๆก่อนเลยว่ามันจะเกิดแบบนั้นหรือเปล่าสำหรับกูนะกูว่าถ้ามันมีแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คงทำอะไรไม่ได้ถูกปะล่ะแต่ว่าเราก็ต้องวางแผนอย่างที่คิมบอกเราก็ต้องวางแผนทางการเงินของเราให้มันดูไปต่อได้คุมรายจ่ายลดหนี้ให้เหลือน้อยที่สุดสำรองเงินเผื่อฉุกเฉินอันนี้เป็นข้อที่คิมบอกมาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไปไม่ไหวจริงๆอ่ะสำหรับกูคือเราก็ต้องปรึกษากับเจ้าหนี้ก็ประนีประนอมเจรจาว่าเราจะยืดระยะเวลาสมมติถ้ามึงไม่มีหนี้สมมติถ้ามึงไม่มีหนี้สมมติมึงแบบไม่มีหนี้หนี้มึงหมดแล้วมันเป็นไปได้ว่าถ้าเราไม่มีหนี้เป็นไม่ได้ดิสมมติแบบมึงจ่ายค่างวดรถหมดพอดีค่าบ้านหมดพอดีเก็ตไหมในถ้าอย่างนั้นคือกูคงมีเงินแล้วล่ะก็คือวางแผนแบบ
เพราะกูเป็นคนที่วางแผนเรื่องการเงินค่อนข้างจะเป็นระเบียบอยู่นะดังนั้นก็คือไม่ก็ใช้ชีวิตอ่ะก็คือเอาเงินไปต่อเงินอย่างที่คิมบอกเลย ก็คงไม่มึงไม่ย้ายประเทศเหรอ ไม่อยาก ย้ายประเทศอะไรเงี้ยคงยากที่จะย้ายประเทศในตอนนั้น แต่อยา ว่าก คุยเรื่องย้ายประเทศมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไว้ EP ถัดไปแล้วกันว่าเฮ้ยย้ายประเทศมันดีไหมอะไรอย่างงี้แล้วค่อยว่ากัน แต่คือก็คือเราก็ต้องอยู่ให้ได้ในช่วงเวลานั้นจริงกูอ่ะอยากจะแบบว่าทิ้งท้ายไว้นะเพราะว่าสมมุติถ้าระบบการเงินประเทศไทยแม่งล่มจริงๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่มันจะยังมีค่าอยู่คืออะไรรู้ป่ะทองเหรออาหารเว้ยโอเคทองก็ได้แต่อาหารเนี่ยแหละแม่งคือแบบจะยังมีค่าอยู่นะตอนนั้นถ้าใครที่แม่งเป็นแบบมีความรู้เรื่องปลูกสวนหรือเลี้ยงสัตว์หรืออะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะมันจะกลับไปสู่ยุคแบบในประวัติศาสตร์ที่ว่าคนรวยแม่งคือเจ้าของคอกสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนึกออกไหมกูมีแพะเยอะกูมีวัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันคือการเทรดของกลับไปของแลกของใช่แบบวัวแลกพริกไทยอย่างเงี้ยเก็บบ้านยุคสมัยดึกดำบรรพ์สมัยนั้นมันกูว่ามันจะกลับไปยุคนั้นได้แล้วเราจะไปถึงแบบนั้นหรือเปล่าคงยากระดับหนึ่งก็EP นี้เราให้จินตนาการเฉยๆว่าสมมติถ้ามันถึงจุดนั้นจริงๆมันจะเป็นยังไงก็คืออย่างนั้นนี่เหมือนแทบจะกลับไปพอเพียงเลยน้อยเขียนถูกป่ะใช่คือเพราะว่าทุกวันเนี่ยมันมีหลายตลาดคือคนเราอ่ะรู้หลักเรื่องการว่าเงินต่อเงินอยู่แล้วเราเรียนรู้กันมาแม้กระทั่งเด็กประถมมันยังรู้เลยนะกูว่าทุกวันเนี่ยแต่ว่าปัญหามันคือมึงต้องไปลงตลาดไหนแล้วมันจะยังอยู่ต่างหากเราไม่รู้ไงแม้กระทั่งมึงซื้อประกันน่ะสูตรกูซื้อประกันชีวิตเงี้ยกับบริษัทเจ้าหนึ่งถึงเวลาวันหนึ่งที่มึงเห็นข่าวกันอยู่ดีแม่งล้มละลายอย่างเงี้ยเอาแล้วประกันที่มึงจ่ายค่าเบี้ยไปแล้วทำไงอ่ะพูดชื่อยกตัวอย่างเช่นนะชายสินมั่นคงเนี่ยที่ล้มไปแล้วทำไงอ่ะเก็ตไหมเราก็คงต้องถือว่าคุยกันขำๆจินตนาการว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงเครียดแค่ให้ฟังข่าวเยอะๆเพราะว่าเศรษฐกิจเราในปัจจุบันมันก็ไม่ได้ดีแต่มันคงไม่ไปถึงจุดที่ว่าหนี้เสียระเบิดแน่นอนเพราะว่าธนาคารของเรามันก็มีความมั่นคงระดับหนึ่งไหมเคนใช่เขาถือว่ามั่นคงระดับหนึ่งใช่มั่นคงระดับหนึ่งคงไม่ถึงขนาดที่ว่าเราต้องกลับไปยุคของแลกของอะไรขนาดนั้นแต่ธนาคารไหนมั่นคงที่สุดในประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยนี่วะคิมลองลงมาล่ะออมสินเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ารัฐบาลค้ำประกันตามสโลแกนแล้วอันที่3แล้วมีอะไรอีกเอางี้คือถ้าเขาเรียงตามความเรตติ้งของแบงค์นะเขาก็จะเรียงตามว่าโอเคแบงค์ชาติถูกไหมเพราะอยู่เป็นเซ็นทรัลแบงค์รองลงมาก็คือเป็นแบงค์รัฐหรือรัฐวิสาหกิจเพราะว่ามันแบบอยู่ในส่วนของรัฐบาลอย่างเช่นออมสินหรือKTB ไอ้กรุงไทยอย่างเงี้ยทกสทอสอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแบงค์รัฐแล้วค่อยลองมาก็จะเป็นแบงค์ที่มันเป็นเอกชนพาณิชย์ซึ่งท็อป4แบงค์ก็สยามSCB K Bank แบงก์กรุงเทพกรุงศรีอะไรเงี้ยก็คือท็อป4เขาก็รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ไม่ก็ที่ถามไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนจะได้คนจะได้เข้าใจว่าแบงค์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ SCB K Bank อะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าความปลอดภัยสูงที่สุดจริงๆคือแบงค์รัฐแบงค์คือแบงค์ที่มีรัฐคอยดูแลอยู่ถูกไหมเป็นแบบถูกต้องมันจะเซฟกว่าใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบงค์ที่เขาเป็นภาคเอกชนก็จะไม่เซฟนะเขาก็มีความเซฟของเขาอยู่ถูกก็คือมันก็จะเป็นเรตติ้งไงเช่นสมมติว่าส่วนใหญ่แล้วนะสมมติว่าคนมีตังค์พอมึงจะไปฝากเงินกับSCB สมมุตินะที่ฝากเงิน SCB กับมึงไปฝากเงินกับแบงค์ที่เล็กๆเลยอย่างเงี้ยแบงค์เล็กๆเขาก็จะต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาสู้เรตติ้งของแบงค์ใหญ่ไม่ได้แต่เขาก็จะล่อมึงด้วย
ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเก็ตไหมเข้าใจโอเคมันถึงช่วงสรุปแล้วเนาะก็คือมันก็เป็นเรื่องของการจินตนาการเนาะใช่ไหมเพราะว่าปัจจุบันมันก็ยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนว่าหนี้เสียมันจะถึงในระดับขั้นวิกฤตขนาดนั้นนะแต่มันก็แต่ก็อยากให้ติดตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างใกล้ชิดเพื่อมันจะป้องกันแล้วก็จัดการความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นคุณจะได้เตรียมตัวในเบื้องต้นก่อนว่าเฮ้ยเราจะต้องทำตัวยังไงในสถานการณ์ที่มันวิกฤตแล้วจริงๆก็เนี่ยอย่างที่เรามาวิเคราะห์อย่างเงี้ยเราก็คืออยากจะให้ว่าเฮ้ยอยากให้แบบว่าทุกคนลองจินตนาการถึงภาพที่ว่าเฮ้ยแบบนี่มันไปไม่ไหวแล้วมันโอ้โหแบบเศรษฐกิจล้มมันเป็นลูกโซ่โดมิโนต่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งผลกระทบต่อหนี้เสียมันมีต่อทั้งธนาคารต่อภาคเศรษฐกิจต่อลูกหนี้ต่อตัวเราเองมันกระทบมายันสุดท้ายก็คือการเงินของเราเองด้วยก็คืออยากจะให้รู้เอาไว้เนาะก็จะประมาณนี้ละกันนะสำหรับ EP 11ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางไหนเล่ามาดิพอดแคสต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไหนเล่ามาดิพอดแคสต์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไหนเล่ามาดิพอดแคสต์มันภาษาเพื่อนคุยกับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ